อยยากเนาะได้เห็นดีด้วยแล้วเราจะซื้อของหรืออะไรแล้วก็หาถุงผ้าไปอะไรมันก็สะดวกอ่ะสะดวกแก่เราด้วยไงก็อยากขั้นแรกก็อยากให้รัฐบาลแจกก่อนแจกฟรีก่อนพอแจกฟรีไปแล้วถ้ามันขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็หาไปเองขั้นแรกอยากให้รัฐบาลแจกก่อนไงแจกถุงผ้าประชาชนอย่างเงี้ยไม่เห็นด้วยนะข้อนี้ไม่เห็นด้วยเลยไม่อยากให้เอาแบบขยะอะไรเงี้ยที่ประเทศนอกหรืออะไรเนี่ยมาถึงประเทศไทยไม่เห็นด้วยเพราะประเทศไทยของเรานี่ก็ขยะมันก็เยอะอยู่แล้วค่ะเยอะอยู่แล้วขยะตอนนี้ทำไมออกมาตรการอะไรมันพังหมดเลยอ่ะไม่ใช่มันมีแต่เขาประท้วงมีแต่เขาด่ามีแต่เขาว่ากันทั้งนั้นเลยต้องคิดที่คนกับคนน่ะเอาจริงๆมาแจกถุงพลาสติกก็หาของแจกอย่างอื่นมาให้เขาที่เขาใช้แทนพลาสติกได้เนี่ยไม่มาตรการไหนก็บอกมาเอากับรัฐบาลไม่ให้ถุงพลาสติกแล้วก็เอานั้นมาช่วยเขาที่ถุงกระดาษมันช่วยเขาที่ประชาชนน่ะใช่ไหมล่ะมาตรการปิดงี้มันก็ช่วยเขาแก้ได้สิหรือสร้างได้ก็ต้องแก้ได้ถ้าเกิดซื้อปลาหมึกสโลจะอะไรใส่ซื้อหมึกโลก็เอาก็ทางร้านก็ต้องมีถ่ายให้แล้วก็ไปบอกกับทางร้านเขาที่เขาจะเอาแต่ถ่ายให้แล้วมันปกติอยู่แล้วในประเทศไทยซื้อของคุณเนี่ยคุณไม่มีแล้วใส่ให้ผมเหรอหรือคุณใช้อากำมังไปใส่ผมไม่เห็นด้วยแล้วครับอย่างนี้ไม่ผมเห็นเลยเพราะในขยะประเทศไทยเอาให้รอดเธอไปเอานำประเทศมาทำไมอีกแล้วมันบ้าบอคอแตกอะไรเพี้ยนบ้าไปหมดแล้วโอ้ยไม่ได้เรื่องแล้วดูแล้วไม่เรื่องในการรณรงค์งดใช้ถุงพลาสติกนะคะหนูก็เห็นด้วยค่ะแต่ถ้าจะให้ซื้อถุงผ้าในการใส่ของหนูว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่าต้องใช้งบประมาณของตัวเองในการซื้อหรือทางที่ดีนะคะควรให้ร้านแจกการใช้ถุงผ้าส่วนเรื่องขยะพลาสติกจากต่างประเทศที่ให้นายทุนนำเข้ามาหนูไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าขยะในประเทศของเราก็เยอะอยู่แล้วถ้านำเข้ามาอีกก็ทำให้ขยะในประเทศเราเพิ่มขึ้นอีกค่ะลดโลกร้อนโดยการเลิกใช้ถุงพลาสติกแล้วก็ใช้ถุงผ้าแทนตามร้านสะดวกซื้อหนูเห็นด้วยค่ะแต่ว่าถ้าจะให้ซื้อเองก็จะเปลืองเงินทางที่ดีก็ขอให้รัฐบาลช่วยแจกถุงได้ไหมคะส่วนการนำขยะเข้าจากนายทุนจากต่างประเทศนะคะหนูไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าขยะในประเทศไทยก็มากพออยู่แล้วมันทำให้เกิดขยะล้นค่ะทำให้เกิดสภาวะต่างๆด้วยค่ะ